จูโรเกียวสเปมมิทอนวอกซา my favorite เทเลคนนี้อาร์สเกียวโรเทเลหินาชินหินที่หางเทเลคนนี้ที่มีอุบลกุกอิจอร์อุบลกิกเตจอร์มีสิค่ะอเมชาวจูสิค่ะโทตุกยังเราทักลันลาให้มักแพกไอเล่มเลยโมกไอละตกจะอันเทียมสาจะมีขนาดเลยด้วยสิเลยค่ะเห็นอาปาระขันกันใน Facebook มิงก็เราแชร์นี่ค่ะนั่นรักโอดาเวทีที่มีก็เราลองดูทากันจำสวีทาก็เราไปเองมั้งทากันจำสวีเราก็เป็นไอตาเนี่ยมันสั่นก็เลยรอเกี่ยวทนค่ะทำมาเว้ยก็ตกมีperfect combo อร่อยต้องทัดใจมาเว้ย perfect นี่จะเอเย่แบบมั้งสาสเจ๊